วัสดีจ้าวันนี้จะมารีวิวตุ๊กตาอัดเสียงนะคะรูปนกฮูกจากซีรีส์เกาหลีนะคะตัวนี้มันจะอัดเสียงตรงปุ่มตรงหูเนี่ยค่ะกดปุ่มสีแดงค้างไว้กดอย่างเงี้ยค่ะค้างไว้มันมีเสียงติดแล้วก็พูดติดนี่คือหมดเวลาค่ะแล้วก็กดฟังคือกดปุ่มสีฟ้าฮัลโหลสนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะชื่อ www.gadgetmashow.com ค่ะ